สวัสดีครับคนดูทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวไมค์คอนเดนเซอร์ตัวหนึ่งจากทางไฟไฟนะครับโดยที่ไมค์ตัวนี้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างไปรับชมกันได้เลยครับเรามาดูในส่วนของตัวไมค์ก่อนเลยนะครับตัวที่เราจะได้ก็คือไมค์ของไฟไฟ AM6 นั่นเองแล้วก็จะมีทางของ Pop Filter แล้วก็ฐานตัวนี้สามารถถอดได้นะครับแล้วก็จะมี USB-C to A ให้มา1เส้นนะครับผมเรามาดูกันในส่วนของไมค์นะครับโดยที่ไฟไฟ AM6 เนี่ยจะให้ไมค์มาในรูปแบบของคอนเดนเซอร์นั่นเองแล้วก็รับเสียงเป็นประเภทคาร์ดิออยนะครับเรามาดูความสามารถของไมค์ตัวนี้กันก่อนนะครับโดยเราจะเห็นคำว่าเกมและแชทเนาะที่ปุ่มใหญ่ๆตรงนี้นะครับถ้าหากเราหมุนไปทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเสียงในเกมให้กับหูฟังเรานะครับแล้วก็ถ้าหากเราหมุนไปทางด้านขวาที่คำว่าแชทเนี่ยจะเป็นการได้ยินเสียงพูดเช่นเราพูดกันใน Discord หรือแบบเสียงที่คุยกันแบบจากที่อื่นนะครับประมาณนี้เนาะซึ่งจะใช้งานส่วนเนี่ยเราต้องเสียบหูฟังเข้ากับไมค์ตัวนี้ก่อนนะมาดูทางด้านขวาของตัวไมค์กันต่อนะครับโดยทางด้านขวาของตัวไมค์เนี่ยจะมีอยู่2ปุ่มนะครับก็คือปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียงของไมค์นั่นเองแล้วก็ส่วนทางด้านล่างเนี่ยจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงของหูฟังนะครับโดยเราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยเรามาดูวิธีการเปิดและปิดของไมค์ตัวนี้กันนะครับซึ่งทำได้ง่ายมากๆเลยก็คือการแตะไปทางด้านบนของไมค์นะครับอ่ะซึ่งถ้าเป็นสีแดงเนี่ยไมค์จะทำการปิดนะครับแล้วก็หากเป็นสีเขียวไมค์จะทำการเปิดนะครับเรามาดูทางด้านล่างของตัวไมค์กันนะครับโดยที่ปุ่มทางซ้ายเนี่ยจะเป็นปุ่ม Noise Cancelling นั่นเองซึ่งเป็นการใช้งานการตัดเสียงรบกวนของตัวไมค์นะครับแล้วก็ตรงกลางเป็นปุ่มปรับสีของตัวไมค์นั่นเองแล้วก็รูหูฟังทางด้านขวาเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับการมอนิเตอร์เสียงหรือว่าปรับเสียงที่เราจะได้ยินของฝั่งเพื่อนหรือฝั่งในเกมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เคยอธิบายไปแล้วเนาะในช่วงท้ายนี้เรามาสรุปข้อดีข้อเสียของตัวไฟฟ้า AM6 กันนะครับเรามาพูดถึงข้อดีของไมค์ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับหนึ่งเลยเชื่อมต่อผ่านทาง USB นั่นเองซึ่งง่ายมากสามารถต่อผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ2มี Noise Cancelling ให้เลยในตัวไมค์นะครับซึ่ง Noise Cancelling ตัวเนี้ยสามารถใช้งานได้จริงเลยนะ3รองรับหัวไมค์ขนาด3/8แล้วก็5/8นะครับสำหรับท่านใดที่อยากนำไปแบบต่อกับขาจับไมค์ครับตัวเนี้ยรองรับหัวไมค์ขนาด3/8แล้วก็5/8ได้เลยนะครับแต่การใช้งานเนี่ยจะต้องถอดตัวฐานออกก่อนนะ4เปิดและปิดเสียงเนี่ยผ่านทางสัมผัสทางด้านบนของตัวไมค์ได้เลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่สะดวกมากสำหรับการใช้งานจริงนะครับข้อสังเกตของไมค์ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเลยคือ1เนี่ยไม่มีซอฟต์แวร์สำหรับปรับ EQ ของตัวไมค์นะครับก็คือแบบใช้งานแค่ Plug and Play เท่านั้นเนาะถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นเนี่ยบางแบรนด์อาจจะมีแบบตัวซอฟต์แวร์ที่ให้ปรับ EQ หรือแบบเปลี่ยนเสียงเราไปเลยก็มีนะซึ่งเป็นลูกเล่นเนาะสำหรับทางไฟไฟเนี่ยยังไม่มีซอฟต์แวร์สำหรับจัดการเสียงพวกนี้นะครับแล้วก็ไมค์ตัวเนี้ยไม่รองรับระบบมิกเซอร์ที่เป็นรูปแบบของ XLR เนาะซึ่งถ้ามีการรองรับของประเภทนั้นเนี่ยจะทำให้เสียงของเราเนี่ยมีโอกาสที่แบบดีขึ้นหรือว่าแบบลูกเล่นสำหรับไมค์เนี่ยอาจจะเยอะขึ้นไปอีกนะครับแต่ด้วยตัวไมค์ขนาดเนี้ยก็เสียงก็โอเคเลยนะและคลิปทั้งหมดที่คุณผู้ชมได้ฟังมาตลอดนะครับก็คือจะใช้เป็นไมค์ของตัวไฟไฟ AM6 มาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็คลิปเนี่ยผมทำโดยที่ไม่มีสปอนเซอร์นะครับเป็นการรีวิวโดยตัวผมเองครับซึ่งจะไม่มีการโอยหรืออย่างนั้นเพราะว่าผมซื้อมาใช้งานเองนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมสำหรับการรีวิวไมค์ทางตัวของไฟไฟ AM6 นะครับไว้เจอกันเป็นอุปกรณ์ชิ้นไหนเดี๋ยวผมจะมารีวิวต่อนะครับผมขอบคุณมากครับสปอนเซอร์เข้าได้นะ